เมรอนไม่รอนเลยเมรอนไม่รอนเลยอีเมรอนไม่ลงแต่ใจไปหาหนูว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้หนูว่าจะเลิกแต่มันก็เลิกไม่ได้ไม่รู้เป็นไงหัวใจพะวังคงว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ลงยาวเลยลงแต่ใจไปหาอุ้ยอะไรจะขนาดนั้นน่ะนี่ทั้งเรื่องอีก10 อัลบั้มแล้วเนี่ยขอก่อนเดี๋ยวเพลงหมดพรุ่งนี้มีเอาไปร้องมั้งก็เร็วๆนี้แก้วจะปล่อยซิงเกิลซิงเกิลอีเมรอนไม่รอนเลยเมรอนไม่รอนเลยอีเมรอนไม่รอนเลยเมรอนอีเมรอนไม่รอนเลยเมรอนไม่รอนเลยอีเมรอนไม่รอนเลยหลังจะเล่นอะไรอ่ะส่งเข้าโทรศัพท์ผมหน่อยเจ๊ตามไม่ทันแล้วเนี่ยมันบ้าพี่ทำ